ช่วงนี้ครับเจนสายใจครับกันหลอดผมอากาศของ PR ซาวไพโรจน์สามครับ กันลาสมัยนี้กี่มันเศร้าเธอกาเด็กออกแต่กลาสระมันมือมีมือทางไงแม่ปลาอ้อยเต่าสระเต่าเขวียนกูเขวียนกระบายบ่มันติ้งมอเตอร์ไซค์กี่มันเต่าเมื่อเตะอาจากะลาทงนะกระมอมลานะลามาเกินมุกกระมอมหมดทักกระเดียวเนียงทงเมื่อบ้องใจอันใหญ่เนียวเนียงตูยกระทงกังไว้เปลี่ยนแดนบ้องสลายอันไปกระเดียวหมดกรอดอกกันลาลันจามันซาตะแสจังกาเดินออกแต่กันลาอยู่เกิดแต่ไกลมันเกิดป้าบายสลาเดินออกแต่กลาแม่เอาทามันสดับเอาซาลเอาจังเอาลูกมือเต้าไปจืดกลาทมจะนับนะเอากลาตราโทตะเรบันเงินบางสลาบระมุกระมับดูลังหักแบกลาการที่นางก็ควยบรรดาพิธาชงายเกิดมุกบอกอีโนบอกดาตาพันน่าจะลือจะมัวได้ตามตราทางบ้องปรอกลาทงแต่เจ้าได้เจ้าโดยเงินน่าชื่อมันเป็นน้องเรือบอกเฮารัวตราเรนระมอปาเลี้ยงสไรเลี้ยงเจ้ายวนเรไว้อ้อยเวียแบกลาการแสนวันเกิดปีใหม่และเธอบนตาใหญ่กูเนี่ยเลิกปะเตียงกันเรากระบอกกี่จุยการวุ่นเรียมือเต่าแอบดบเจเคยบ้างเด็กออกลา โอ้โหข้างล่างก็ไม่เบาเหมือนกันนะนั่นหนา Ora que se ronda. Ao sol ai chẳng ao lương mưa tao bị chừng là không chân nắp ná. Học là ta thô ta rê bắt ngân bác ta lạp ra mùng ra mấp đu la ngắm bè cả lò. Cả đi na cả quay bằng ta bị tha chẳng ai cười múc bò đi nô. Bằng đợt ta phá chân lư chân mùa thì đây tao sẽ đó tha bó bọc là thôi. แต่เจนแต่เจ้าโดยมันน่าชื่อมันเป็นน้องเลือบอกเอารู้ว่าตราตะเรตะระมอปลาเลี้ยงไกรเลี้ยงจังยวนเรไว้อ้อยแบกกะลาแทนวันเกิดปีใหม่เธอบนตาใหญ่กูเนี่ยเลิกมันเตียงกันหลักกระมงกี่จุยการุนเรียมือเต่าแอบดบเจ๊เคยต้องเด็กออกลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณปุ๋ยนาคฮิรันกระหนก แล้วก็ คุณอนนงค์ปัญญาวงศ์ ปัญญาวงศ์หรือปัญญาอ่อ ไม่ใช่ปัญญาวงศ์ ขอปัญญาวงศ์ก็ขอให้เดินทางไปห้องน้ำโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ น้องอะไม่เข้าใจตุ้มหรอก พ่อน่ะไม่เท่าไรน้องนี่กลัว อันนี้ก็เรียกว่าผู้จัดการเปลี่ยนไป คุณอย่าไปยุ่งกับเขานะ ค่ะค่ะวันนี้นะคะน้องเจนก็รู้สึกภาคภูมิใจในที่ได้มีโอกาสมายืนอยู่ณเวทีแห่งนี้นะคะ เป็นเวทีที่มีเกียรติมากๆเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านในห้างพาโรดซาวพีอาซาวที่ท่านได้เรียกว่าน้องเจนก็เกิดจากตรงนี้นะคะ ก็หยิบ เป็น ยื่ ผู้ นโอ ที่ กาส ค่ะสร้างสรรค์ผลงานแล้วที่มาจากไหนเนี่ย ไม่ดูฉลามประกบแล้วไม่หล่อเท่าเลยก็เอาคนหล่อมาประกบ โอ้ยผมมีคนหลอกกว่านี้ถ้าผมเรียกมาประกบแล้วตะลึง ใครอะ คุณดากี้ เหรอ
รอกันนี้เหรอ พี่ชายเขาเอง พี่ดาวเดียวดายนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านเลยรวมทั้งญาติๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมเรียกว่ามาร่วมทำบุญกันด้วยนะคะวันนี้ ครับ มาชมคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่เรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ยิ่งใหญ่ตรงนี้คือยิ่งใหญ่ในตรงที่ว่าความเป็นลูกเป็นหลาน ค่ะ มีความกตัญญูต่อบิดามารดาทำสิ่งในสิ่งที่สมควรทำ ค่ะ และก็ได้เติบโตก็บอกว่าดูแลพระที่ไหนไม่เท่าดูแลพระในบ้าน ใช่ค่ะ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ในยามที่ท่านล่วงลับไป ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมดาที่เราต้องทำแต่หลายคนไม่ได้ทำ ค่ะ แต่นี่เราเห็นแล้วว่า ผู้ที่ทำก็ได้รับผลตอบสนองที่ดีได้ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ใช่ แน่นอน แล้ว ค ค่ะ รับผม ทำดีได้ดีแน่นอน แล้วก็ ฮะ น้องเจนฝากไว้ด้วยสำหรับอัลบั้มชุดอายายดนตา ซึ่งเป็นชุดแรกนะคะ ซึ่งน้องเจนร้องคู่กับคุณพี่สองแสงรุ่งเรืองชัยแล้วก็อัลบั้มชุดที่ 2 ชุดกลอทมนะคะซึ่งตอนนี้มีจำหน่ายแล้วทั้งเทปซีดี VCD แล้วก็คาราโอเกะนะคะ ในเครือของ PR Sound ไพโรธ Sound ค่ะ ครับ แล้วถ้าอยากจะฟังเสียงน้องเจนสดๆนะทุกๆวันเสาร์ ครับ วันเสาร์นะเปิดไปที่คลื่นสถานีวิทยุกองทัพภาคที่ 2 ค่ายวีรวัตรโยธินจังหวัดสุรินทร์นะคะ 90.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ จัด ขอบณ คู่ ะ กับใครเอ่ย จัดคู่กับคุณพี่รุ่นอุ่นศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหอีกสักครู่เดี๋ยวได้พบตัวจริงเสียง ค่ะ จริงแน่นอน ผู้กำลังเดินทางมานะ ครับช่วงนี้ครับเสียงปรบมือให้กับน้องเจน ขอบคุณ สายใจ ค่ะ ครับผม น้องเจนสายใจ ฮะ เขาเป็นนักจัดรายการด้วยนอกจากเป็นนักร้อง จากเป็นนักร้องเขาเป็นดีเจด้วยล่ะ ด้วยล่ะคู่กับใครเป้า คู่กับคุณพี่ปิลุน พี่ลุนเป็นไรเป้า เป็นดีเจ เป็นดีเจ เฮ้ย แล้วอ้าว แล้วเรื่องอะไรมาพากันปัญญาอ่อนตอน เอา นี้ ที่พูดถึงเพราะว่าตอนนี้เขามาแล้ว เหรอ คนที่พูดถึงมาแล้ว มาพบกับศิลปินท่านต่อไปครับ สุดยอดของกระตรึมในรุ่นนี้และก็ยุคนี้ครับ จอมตอยอันลือลั่น เขาละครับ คือ ส่องแสงรุ่งเรืองชัย ตาตำเต้เป็นของอัลบั้มศิลปินยอดฮิตนะครับของไพโรธซาวด์ขายเป็นล้านตลับแล้ว เสียงปรบมือสักครั้งครับเป็นกำลังใจ เด็กหนุ่มอำเภอปราสาทบ้านเราครับ สร้างชื่อเสียง สนาได้บ้องมันเมียนความหมายเคยนิ่งเปลี่ยนไปเนียงเปลี่ยนจะโดยบองทาสนาได้บ้องเวียมันเมียนราคาเนียงเปลี่ยนจะโดยบองทาสตรายงานเนียงโอนจัดขมาว สนาได้บ้องหมดหวังเสียแล้ว เคยเนียงเพลิดเพลวเมียนเววกับหนุ่มเศรษฐีมันกรอโดยบอง หรือจะมาได้ดี เนียงเว้ยมันกรออย่างพี่อย่างดีก็แค่น้ำตา เล็กบอนกึยกุยกรมมาหลบสนายบ้องกึยกุยตระเบาะใจ โอ้ยเนียงใส่สรูลโอ้ยเปรียบเท่า บัดนี้คนดีโจลบ้องเด็กกึดกุยเศร้าเนียงพลิกกันลาสเรนเนอร์มุกเมาโอ้ยน้องเยาพลิกกันลอเธอเสร สวัสดีเด้อแม่บองប្អូនน้องគ្រប់គ្រប់គ្នាបាទថ្ងៃនេះក៏សូមអរគុណបាទបានមួយជុំជុំមេអូច្រើនអូច្រើនណោះបាទថ្ងៃនេះក៏មានច្រើនយ៉ាងលេងបនគឺអង្គុយក្រ พวงมาลัยพวงใหญ่ครับผมขอบพระคุ ช่ว ณ ยออก ค กั รั น บ แปลงน้องใสสุขหัวใจ หาได้เปรียบเท่า บัดนี้คนดี
จอลบองได้กึดกุยเศร้าเนียงพลิกกันลอสเรนมุกขมเมาโอ้เอ้ยน้องยาวพลิกกันลอเธอเสร ส่องแสงรุ่งเรืองชัยครับผม ขอบคุณครับครับขอบคุณครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับคือ ก็ยัง ไม่ดีหรอก ไม่ดีไม่ดี ขอบคุณ มา นะค ฝา รั ก บ ผมไว้ก่อน ไม่รู้ว่าเจ้าของเขานั่งตรงไหนนะฮะ เออ มันเดิ ขึ้ น น ไป มาเมื่อกี้มอบแล้วไปเลย เมื่อกี้เขาเดินมาถามเขาทำไงหรือเปล่าเขามาถึงปั๊บเราก็หันไปเอ๊ะอะไรพี่ ขึ้นคลองมาลายข้างบนได้หรือเปล่า ไอเราก็นึกว่าจะมาทวงหนี้เราหรือเปล่า ครับ เป็นยังไงครับทุกวันนี้ ครับก็สบายดีครับ เออ รู้สึกว่าโอ้ยใหญ่เขมรเนาะ อุ้ยยาย เอ ตู้ อใหญ่เขมรบัดก็แม่โว้ยได้ท่าจอก็ออร์กุลเนาะบัดพอดูแต่เจตุยก็มันเดลบันตุยดีเอ้ยมันเดลบันชบเลอแต่ตุยอีกที เฮ้ยมีแต่ไปล่องต เอก อไป ตุย ล่อง ให้เขาฟัง ครับจับปีตุยกันตรึมก็ตะตุยละเก เออ ก็มันเนี่ยตุยเจริญแบบ มันดื้อใหญ่อย่างนาโน ก็สมออร์กุลเนาะบัดก็สมจุงกะเมบองปอนสระทนวงสระกันจายสระตาดอกสระบะดอกสระโอ้เจริญบัดรู้สึกว่าออร์กุลบัดก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจนะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ และที่สำคัญครับเสียงปรบมือของทุกท่าน ครับ นั่นแหละเป็น นั่น สิ่ง แหละ ที่ ครับคือ ศิลปินต้องการ บาท ขอบพระคุณมากๆครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับในห้างไพโรจน์ซาวน์นะครับที่ ฮะ ให้ความสนับสนุนกับทีมงานของส่งแสงรุ่งเรืองชัยและทุกทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเยยหรือว่าเจนไซใจนะครับ ฮะผม ครับ เรามาฟังเพลงสนุก สนุกกันนะครับ จากส่องแสงรุ่งเรืองชัยกันต่อครับความบันเทิงยังเหลืออยู่อีกเยอะโอ้ อังเก็บโกมลาเวยงแวะยงโอยบูมและโปรพลีมันเดลเลียมันเดกระดามันเดลป้าตูเจียมันเดกระดามันเดลป้าตูเจียลำพีมันเดลเลียเธอโอยต้องกระเบยหินเกลลาเวยงมานองคือต้องใส่ยอมดำตรุงบอกสเตอร์เบยเปลี่ยนเนียบอกก็รีงานเนเปลี่ยนเนียบอกก็รีงานเนอังเก็บพี่หยุดเตรจอยกระเบยอังเก็บเป็นลาเวยงจัดอังเก็บกระอัดเวยงอดรึกนี่เวียปะที่รุ่นน้ำเจือนรึกนี่เวียปะที่รุ่นน้ำเจือนและจับเวียเต่าเลือนต้นเพลิดไว้ใจเบยเรียงลำว่าอยู่ไงนะตึกเสรเลินข้าประเวียเตลพลีโอ้ยคงยืนหัวเรื่องโอยจรีโอ้ยคงยืนหัวเรื่องโอยจรีเริ่มสมลงพลีจอยเวียโทเบยขอเสียงหน่อยขอบคุณครับ โอ้โห ขอบคุณครับอังเก็บปูปลาวิยกแวยกโอยปูปลาเพราะพลีมันเดลเคลียปันเดกระดามันเดลป้าตูเจียปันเดกระดามันเดลป้าตูเจียละพลีมันเดลเคลียเธอโอยต้องเบยเรียงละมอยู่ไงนะติดแสรเลินข้าเพราะวิมันเดลพลีโมเว้ยคงยืนโมเรื่องโอยจรีโมเว้ยคงยืนโมเรื่องโอยจรีเริ่มสมโลกลีจอยอย่าโทเบสนุกสนานกันต่อครับเชิญ อาชาเอามาฟังครับคนประสาลุยเมือง
จะเวียมันคืออยู่อีกาคนภาษาโน้มวยมันคืออยู่อีกาเวียเดิมเพิ่มเตสระอันใหญ่เดิมเอาก็ไม่เยอะอักลุนกันในกอจักกระเดิมกระบ้างตำปีลุนกันกอจักกระเดิมในกระบ้างตำปีกัดอะไรเพลอเด็กโอนภาษาเวียลุยเหมือนเนื้อตูจเวรมันนายัวก็โยอากัวถูกเกลือนอาตูจเวมันเนยัวก็โยมีกระถูกเกลือนพูดภาษาลูกเหมือนก็อันเกลมน้องสระตรงเลิงสบายจะไหนสะบัดหน้าเหมือนอันเจ้านาตรงเลิงสบายจะไหนปัดเหมือนอันเจ้านาลือกระเบนปรับท่าโอนภาษาตาลูกเจ้าไอ้โจนเอาชายตะโกนในประสาเกินเอาพูดประสาลุยต้องระวังตักปนาซาเมื่อเองยัวในตัวลวกถ้าเอามันยอมเทนะเอ้ยัวตัวลวกถ้าเอามันยอมเทนะว่ายัวตัวอักเลมสระเอาน้ำจุยกันหลักไอ้พองขอเสียงขอบคุณครับตาต้มตัวดิไม่เว้ยแม่นักเฮสะเดยเลยกระดึงชายโฆษณาโกนก็ไม่นรวดลิงตามเขาปรับไม่เอาทำยันนางขายาขมาดขมอนน้องจัดอย่างพรมรบปรับประมงบ้านเมืองนางเฮยนาเครื่องสลิงหรือโมปีชายรวดใหญ่ใดเพลใหญ่โดนท่าโหลดกันกี่เดียวกันอยู่เกลี้ยนับปีได้ปรับใหญ่ทะเมียนนางขายาคำหน้าอ้อย่างหลังนึกคารถนักบ่ปากรถน้ำปลาอันนี้ขับรถขายน้ำปลาครับดูน้ำเตรียม เพกระดกนักเหตุการณ์ทงที่กันหลอกกระมอมกระเทียมเพราะเตียงไตรบองโปนในสรบคราวกลงมึงต้องเว้ยคงยังเข้าตะมือเต็มไรเมียนน่ะสตางค์งานเธอยังนะปรับใหญ่ตาในอ้อยลวกเราทำไมยำในกระมอมเราแต่ที่งานช้างหมดสตางค์ที่เรียกสละไม่ได้หลับหมดไปเจอแต่เธอมุกเมาเป๊ะโกกจะนิ่งแม่บ้านโอ้ยโหมาให้แต่เกิดปรับทำมันเมียนเหมือนเตี้ยเมียนบ่เจียยังไงหน้านายโกงมองโกกโอดโอ้ยโกนโกนโมโหเลียยึดไรขอบคุณครับเคกระโดดนักเรียนการทงยังหลอกกระมองมันยังเพราะเตียงไตรบองโปนสโลกราวกลงมึงก็เว้ยผมยังตาตะมือเต็มไรเมียนสตังค์งานเธอยังนะกับยายตาอ้อยลวกเราทำไมยำในกระมองเอาตัวที่งานช้างหมดสตางค์ที่เรียกสละไม่ได้หลอกหมดไปเจอแต่เธอมุกขมาวแปะโกกนิ่งแม่บ้านโอ้ยโหมาแม่เกิดปรับทำเมียนเหมือนเตี้ยเมียนบ่เจียยังไงหน้านายโอ้บองโกกโอนโมยโกนโกนโมเลียยึดไรผลงานเพลงรถขายน้ำปลาครับกับอัลบั้มชุดตามตมตุนขอบคุณครับ